ขับซิตี้ 1.0 มานานรอบนี้ขอขับ MG5 หน่อยเป็นไงรถนี่อย่างเฟี้ยวมาดูเบ้าหน้ากันหน่อยไม่เห็นชมเฉียวจากกับเบนซ์ตรงเกียร์มีบวกกับลบดีแหละหน้าปัดอย่างเฟี้ยวซับเกียร์ไปเดินทางเดี๋ยวก่อนเดินทางเราต้องรีทิปนะครับเพื่อทดสอบอัตราการสิ้นเปลืองขับออกมาแค่นั้นแหละครับชีพหายเลยตีไฟเลี้ยวแต่ที่ปัดน้ำฝนมันขึ้นอยากลองมานานแล้วการเข้าเกียร์บวกเกียร์ลบเนี่ยเพลงความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบไหมครับไม่ใช่ฟีลลิ่งการตอบสนองนั้นนี่แหละครับรสชาติของรถ NA ไม่มีเทอร์โบแค่เร่งเครื่องจาก60ไป80ก็โดนด่าแล้วว่าทำไมขับเร็วแหมปฏิขับซิตี้120ยังไม่บ่นสักแอะชอบการดีไซน์ข้างในมันมากเลยนะปรับไฟก็เยอะแยะซะเหลือเกินนะดีครับเทียบครับสับโชกสับโยกสับโยกแถมมีเบรกโฮมาด้วยนะฮะใช้งานไม่เป็นเลยฮะต้องให้น้องสอนคิดว่าแรมบิดอาจจะไม่สู้ซิตี้แต่เสียงลากรอบนี่ชื่นใจเหลือเกินอยากได้ผลสรุปเดินทางมา 45.4 กิโลเมตรนะครับอัตราสิ้นเปลือง 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรตอนจังหวะเร่งเครื่องนี่80-90เสียงรอบเครื่องก็ดังสะใจแล้วครับตัดไปซิตี้